คนไหนที่เคยไปเที่ยวปารีสหรือว่าอย่างน้อยเคยอ่านเรื่องราวเกี่ยวกับเมืองนี้หรือว่าชอบเรื่องราวลึกลับก็น่าจะคุ้นเคยกับหลุมฝังศพขนาดใหญ่ใต้กรุงปารีสที่มีชื่อว่าคาตาคอมกันเป็นอย่างดีแต่ด้วยความที่แม้แต่ทัวร์ลงไปคาตาคอมก็ยังให้เดินแค่ตามเส้นทางที่กำหนดไว้ไม่ให้เดินแตกแถวไม่ให้แอบเข้าเองยิ่งทำให้เราอยากรู้ว่าเราลึกลงไปข้างในน่ะมันมีอะไรซ่อนอยู่อีกเขาค้นพบอะไรกันไปถึงไหนแล้วถ้าเพื่อนๆก็สงสัยอะไรแบบนี้เหมือนกันงั้นวันนี้เราไปหาคำตอบกันค่ะว่าแต่ก่อนจะลงไปสำรวจเนี่ยคาตาคอมมาจากไหนกันนะ Catacombs of Paris หรือว่าในภาษาฝรั่งเศสก็คือ Catacombes de Paris หรือว่าถ้าจะออกเสียงแบบ American English ก็จะเป็น Catacomb ถ้าเป็น British English ก็จะเป็น Catacomb โคมหรือคุ้มก็ได้ค่ะไม่มีแบบไหนผิดแล้ว Catacombs of Paris เนี่ยก็คือสุสานขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ใต้กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสโดยสุสานแห่งนี้ก็เป็นที่หลับไหลของผู้คนที่เคยมีชีวิตราวๆถึง6 ล้านคนเลยทีเดียวว่าแต่ทำไมต้องเอาสุสานลงไปไว้ใต้ดินล่ะเรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะ1เลยในช่วงปลายศตวรรษที่18กรุงปารีสเช่นเดียวกับประเทศอื่นๆในยุโรปสมัยก่อนก็มีการใช้ชีวิตที่ไม่ค่อยสะอาดนะคะประกอบกับมีโรคระบาดด้วยซึ่งก็คือไข้ทรพิษและเมืองหลวงตอนนั้นก็กำลังขยายทำให้พื้นที่ตลาดเข้าไปปะปนกับพื้นที่ฝังศพมันก็จะสามารถก่อให้เกิดโรคระบาดต่างๆได้ง่ายขึ้นไปอีกค่ะ 2. ที่ใต้ดินหรือว่าที่ตั้งของคาตาคอมในปัจจุบันเนี่ยก็เคยเป็นเหมืองเก่ามาก่อนก็เริ่มผุพังรับน้ำหนักเมืองข้างบนที่กำลังขยายไปไม่ค่อยไหวก็เป็นช่วงเวลาที่ควรจะมีใครเข้ามาดูแลในส่วนนี้พอดีค่ะ 3. สุสานต่างๆในปารีสก็เริ่มเต็มแล้วค่ะสุสานฟูลลี่บุ๊กอะค่ะจากเหตุผลที่กล่าวมาทั้งหมดทางการก็เลยตัดสินใจว่ามันถึงเวลาแล้วนะที่เราจะย้ายผู้วายชนทั้งหลายที่เคยถูกฝังอยู่ตามสุสานต่างๆในเมืองมาไว้ในสุสานใหม่สักทีทางการก็เลยเลือกสถานที่ที่เข้าถึงง่ายที่สุดในตอนนั้นซึ่งก็คืออดีตเหมืองหินค่ะซึ่งเคยมีการใช้งานตั้งแต่สมัยศตวรรษที่19แล้วก็ถูกทิ้งร้างไปทางการเขาก็ได้ย้ายเหล่าผู้วายชนทั้งหลายหรือก็คือโครงกระดูกจากสุสานนั่นแหละค่ะไปไว้ที่สุสานแห่งใหม่แห่งนี้ซึ่งการขนย้ายก็กระทำในช่วงเวลากลางคืนเท่านั้นเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เหล่าชาวฝรั่งเศสมุงแตกตื่นขนกระดูกตื่นเต้นรวมไปถึงหลีกเลี่ยงการเป็นจุดสนใจจากทางโบสถ์ด้วยค่ะโครงกระดูกเหล่านั้นก็ได้ถูกขนย้ายมาที่เหมืองใต้ดินแห่งนี้ไม่ใช่แค่ย้ายอย่างเดียวแต่ยังมีการจัดเรียงอย่างสวยงามเป็นแกลเลอรี่จัดแสดงโครงกระดูกแบบนั้นเลยในช่วงแรกสถานที่แห่งนี้ถูกเรียกว่า Paris Municipal Ossuary แต่ต่อมาก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็น Catacombs ตามชื่อ Roman Catacombs ที่ได้สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้คนตอนที่ถูกค้นพบในกรุงโรมประเทศอิตาลีค่ะฟังดูยังไม่ค่อยน่าตื่นเต้นเท่าไหร่เลยถ้าอย่างนั้นเราไปดูกันค่ะว่าใต้กรุงปารีสที่สุสานนี้มีอะไรอยู่บ้างเริ่มจากขนาดก่อนเลยซึ่งสถานที่แห่งนี้ก็มีขนาดถึง 11,000 ตารางเมตรหรือว่าถ้าหารลงมาเป็นกิโลเมตรก็จะได้เป็น11 ตารางกิโลเมตรค่ะถ้ายังคิดไม่ออกว่าใหญ่ขนาดไหนใครอยู่กรุงเทพลองนึกภาพพื้นที่ตั้งแต่4 แยกอโศกไปจนถึงมหาวิทยาลัยเกษตรยิงขวาไปสนามกอล์ฟปัญญาอินทราวนกลับมาที่โลตัสอ่อนนุชนั่นแหละค่ะคือความใหญ่ของพื้นที่ประมาณ11 ตารางกิโลเมตรนอกจากนี้ยังมีความลึกถึง20 เมตรหรือว่าเทียบเท่ากับตึก5 ชั้นแล้วยิ่งมันอยู่ใต้ดินก็แปลว่าไม่ได้มีแสงอาทิตย์ส่องเข้าไปถึงอุณหภูมิก็จะเย็นๆอยู่ที่ประมาณ14 องศาและด้วยความที่เป็นเหมืองเก่ามันก็เหมือนกับการที่เราเดินอยู่ในเขาวงกตซึ่งนั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ทางการเขาเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมได้เพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะโดยการเข้าชมแต่ละครั้งก็จะจำกัดจำนวนอยู่ที่20 คนระยะทางในการเดินประมาณ 1.5 กิโลเมตรและใช้เวลาในการเข้าชมประมาณ1 ชั่วโมงค่ะแหมพูดขนาดนี้ควรบอกราคาตั๋วไปด้วยเลยดีกว่าไหมเนี่ยเมื่อเดินลงไปคุณจะพบกับโครงกระดูกต่างๆหลากชิ้นส่วนถูกเรียงอย่างเป็นระเบียบตามกำแพงด้านหน้ามีทั้งกระดูกท่อนยาวๆเรียงไปพร้อมกับหัวกระโหลกและเมื่อคุณเดินต่อไปก็จะพบกับเศษกระดูกชิ้นเล็กชิ้นน้อยตามพื้นซึ่งเป็นผลมาจากการขนย้ายต่างๆในอดีตนอกจากนี้คุณจะยังได้เห็นรูปปั้นต่างๆหรือว่าอนุสาวรีย์ขนาดเล็กในสไตล์แอนทิกและอียิปต์รวมไปถึงเสาดอริกสไตล์กรีกแท่นบูชาและหลุมฝังศพค่ะและเพื่อให้มันดูมีคุณค่าทางการศึกษาขึ้นมาอีกหน่อยก็เลยมีการใส่ห้องลับเข้าไปอีก2 ห้องหนึ่งสำหรับแร่วิทยาอีกห้องสำหรับพยาธิวิทยาโดยในห้องพยาธิวิทยาก็จะมีการแสดงการผุพังของกระดูกในแบบต่างๆอย่างเช่นพวกโรคกระดูกหรือว่าการสึกกร่อนตามธรรมชาติค่ะยังเหรอยังดูไม่มีอะไรใช่ไหมคะเพราะว่ามันเป็นส่วนที่เขาเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมละสินะแล้วถ้าเป็นส่วนอื่นๆที่ผิดกฎหมายล่ะ
สำหรับผู้ที่เข้าไปสำรวจแบบผิดกฎหมายนะคะจริงๆแล้วมันก็มีกฎที่เป็นกฎ common sense นะคะอย่างเช่นถ้าเข้าไปในคาตาโคมโดยไม่มีผู้นำทางหรือแผนที่อันนี้ไม่ดีแล้วเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่ามันใหญ่มากและมันลึกมากและมันไม่มีแสงค่ะมันเหมือนเดินหลับตาในเขาวงกตอะเข้าไปนิดเดียวก็จะสามารถหลงทางได้ง่ายๆเลยแล้วถ้าหลงทางในนั้นล่ะที่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะเราก็อาจจะได้ไปโลกหน้าโดยไม่มีใครรู้ก็ได้ค่ะแต่ถึงกระนั้นก็ยังมีผู้ที่ใช้ช่องทางลับแอบเข้าไปสำรวจข้างในอยู่เรื่อยๆหรือบางทีก็ถึงขั้นมีโปรเจคเตอร์ฉายหนังมีของกินมีอะไรต่างๆข้างในพร้อมเลยก็คือมีคนลงไปปาร์ตี้ข้างล่างอะแหละบางก็เป็นฟิลลงไปตั้งแคมป์พักผ่อนในเวลาว่างเหมือนกับว่ามันไม่ได้มีอันตรายใดๆทั้งที่ถ้าเขาหลงทางไปนิดเดียวเนี่ยมันเฉียดตายเลยนะหรือว่าถ้าเป็นช่วงที่มีพายุฝนข้างใต้ที่เป็นทางเดินแคบๆบางส่วนก็ต้องก้มต้องคลานเนี่ยก็จะเกิดน้ำท่วมได้ง่ายด้วยค่ะโอ้แต่ถ้าคุณกำลังกลัวจะถูกฆาตกรรมอยู่ในนั้นแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะคะมันไม่เคยเกิดขึ้นหรืออย่างน้อยก็เท่าที่คนทั่วไปรู้นะโดยถ้าหากใครคิดจะแหกกฎหมายแล้วก็พวกเขาก็จะต้องเตรียมทั้งไฟฉายแผนที่และที่สำคัญก็คือไกด์นำทางที่เคยลงมายังคาตาโคมแล้วเพราะว่าถ้าหากคุณลงไปโดยไม่มีใครนำทางแล้วไปเจอใครข้างล่างแล้วก็เขาก็อาจจะขโมยแผนที่ของคุณไปพังไฟฉายของคุณซะแล้วคุณก็จะอยู่ในความมืดมิดใต้ดินค่ะในกรณีที่มีคนบาดเจ็บข้างในที่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะแล้วมีคนมาพบหรือว่ามีเพื่อนออกไปแจ้งเนี่ยตำรวจก็จะมาช่วยคุณค่ะแต่ต่อจากนั้นตำรวจก็จะปิดทางเข้าลับนั้นด้วยทำให้เหล่านักสำรวจผิดกฎหมายทั้งหลายก็ต้องไปตามหาทางเข้าใหม่ที่อื่นภายหลังหรือว่าในกรณีที่ทางเข้าลับทางไหนมีคนรู้มากเกินไปจนไปถึงหัวโพลิสแล้วก็เขาก็จะปิดทางเข้าลับนั้นด้วยเช่นกันค่ะถ้าไม่นับความมืดและความแคบข้างใต้นั่นสิ่งที่อาจจะหลอนๆคุณอีกอย่างก็คือเรื่องเล่าต่างๆค่ะอย่างเช่นเรื่องนี้กล้องวิดีโอปริศนาที่ในช่วงปี 1990 ก็มีกลุ่มนักสำรวจเดินอยู่ในเส้นทางใต้ดินนั่นเราพบเข้ากับกล้องวิดีโออันหนึ่งอยู่บนพื้นโดยในวิดีโอนั้นพวกเขาได้ยินเสียงต่างๆที่มันค่อนข้างกวนใจเลยล่ะและสามารถบอกได้ทันทีเลยว่าเจ้าของวิดีโอนั้นกำลังหลงทางและกำลังหาทางออกอยู่โดยชายผู้นี้ก็เริ่มประสาทเสียขึ้นเรื่อยๆในวิดีโอคือนึกดูดีๆนะคะข้างใต้น่ะมันทั้งแคบทั้งมืดถ้าหลงอยู่ในนั้นนานๆมันก็ประสาทเสียกันได้แหละแล้ววิดีโอนี้ก็จบลงที่เจ้าของกล้องทิ้งกล้องลงบนพื้นและหนีไปจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าชายผู้นี้เป็นใครและเกิดอะไรขึ้นกับเขาเคสนี้ได้เป็นแรงบันดาลใจในการสร้างหนังสยองขวัญเรื่อง As Above So Below ที่ออกฉายในปี 2014 ค่ะซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่าหนังเป็นยังไงเพราะว่าเราไม่ชอบหนังสยองขวัญค่ะเรากลัวค่ะต่อมาผู้คนก็เชื่อมโยงอะไรต่างๆเข้ากับเหตุการณ์กล้องวิดีโอนี้ให้มันสยองขึ้นไปอีกอย่างเช่นมีเสียงแปลกๆหลังเที่ยงคืนบ้างล่ะมีเสียงคนพูดออกมาจากกำแพงบ้างล่ะอีกเรื่องหนึ่งย้อนกลับไปสมัยปฏิวัติฝรั่งเศสเลยมีพนักงานต้อนรับของโรงพยาบาลผู้หนึ่งชื่อว่าฟิลิเบิร์ตได้ถูกสั่งให้ไปหาเหล้ามาจากห้องใต้ดินซึ่งฟิลิเบิร์ตก็ไปตามคำสั่งค่ะและเผลอเข้าไปในคาตาโคมโดยบังเอิญเขาเดินอยู่ในทางเดินอันเย็นเยียบและมืดมิดพร้อมกับเทียนไข1 เล่มและใช่ค่ะฟิลิเบิร์ตหลงทางสุดท้ายแล้วเทียนไขเล่มนั้นก็ดับไปทุกอย่างตกอยู่ในความมืดมิดซึ่งทำให้เขาไม่สามารถกลับออกมาได้อีกเลยจนกระทั่ง11 ปีผ่านไปกลุ่มนักสำรวจได้พบกับร่างของเขาซึ่งต่อมาที่นั่นก็คือหลุมฝังศพของเขานั่นเองค่ะและเกิดเป็นเรื่องราวเล่าว่าทุกวันที่3 พฤศจิกายนวิญญาณของฟิลิเบิร์ตก็จะออกมาหลอกล้อนอยู่ในเขาวงกตแห่งคาตาโคมแห่งนี้เรื่องสุดท้ายค่ะในปี 2004 นายตำรวจกลุ่มหนึ่งได้เข้าไปสำรวจในคาตาโคมบริเวณที่ไม่ได้อนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้าพวกเขาพบกับอะไรแปลกประหลาด 2-3 อย่างเริ่มแรกเลยพวกเขาพบเครื่องเล่นเสียงที่กำลังเล่นเสียงหมาเห่าอยู่จากนั้นก็พบแกลเลอรี่ขนาด 3,000 ตารางฟุตที่มีอุปกรณ์สำหรับใช้งานโทรศัพท์อย่างผิดกฎหมายต่อมาก็เจอกับบาร์ห้องนั่งเล่นลาวน์จ์หรือแม้แต่โรงภาพยนตร์ขนาดเล็กที่จุได้ประมาณ20 ที่นั่งโดยที่นั่งเหล่านั้นก็ถูกแกะสลักจากหินในคาตาโคมนั่นแหละและที่หลอนที่สุดเลยก็คือบนเพดานมีกล้องวงจรปิดหลายตัวกำลังบันทึกพวกเขาอยู่ค่ะ 2-3 วันต่อมาเหล่าตำรวจกลับไปที่นั่นอีกครั้งหนึ่งแต่ทุกอย่างที่เขาค้นพบก่อนหน้าก็ได้หายไปแล้วเหลือเพียงกระดาษโน้ตแผ่นหนึ่งซึ่งเขียนว่า Ne cherchez pas หรือว่าอย่าตามหาถ้าใครคิดจะเข้าไปในคาตาโคมแน่นอนว่าแบบถูกกฎหมายนะคะก็อย่าลืมเอาเรื่องราวมาแบ่งปันกันในคอมเมนต์ด้านล่างด้วยล่ะ
ส่วนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อมาหาคำตอบเรื่องอื่นๆไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ